10 วิธีบริหารเวลาขั้นเทพพัฒนาตัวเองพัฒนาชีวิตเซเนกาหรือนักปรัชญาชาวโรมันเกี่ยวกับลัทธิสโตอิกเนี่ยเคยเขียนไว้ว่าไม่ใช่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานแต่เราเนี่ยเสียเวลาไปมากเราทุกคนล้วนห่อหุ้มตัวเองด้วยการหลบหนีในรูปแบบต่างๆโดยหวังว่าจะเลื่อนความรับผิดชอบของเราออกไปหรือหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้โดยสิ้นเชิงการเสพติดความปรารถนาเนี่ยเป็นศัตรูกับการบริหารเวลาการจัดการเวลาเนี่ยเลยเป็นเรื่องที่ยากมากๆมันเป็นกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุดโชคดีที่นักปรัชญาเช่นเซเนกาเนี่ยมีมุมมองที่มีคุณค่าเกี่ยวกับวิธีที่เราจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือ10เคล็ดลับที่จะสอนคุณเกี่ยวกับวิธีจัดการกับเวลาครับข้อที่1ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าซึ่งคำนี้ในที่นี้เนี่ยการบริหารเวลาก็เช่นกันครับเรามักจะใช้เวลาอย่างไร้ประโยชน์และไม่มีคุณค่าแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็กลับมาเสียดายทีหลังลองนึกภาพดูว่าคุณเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่รวยเอามากๆแล้วเขาก็กำลังโปรยเงินทิ้งโดยที่ไม่รู้คุณค่าของมันซึ่งแน่นอนครับว่าคุณคงคิดว่าเขาบ้าแน่นอนแหละที่ทิ้งสิ่งที่มีค่าโดยที่ไม่รู้คุณค่าของมันผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพนะครับเช่นนักเรียนมหาลัยชั้นปีที่1สอบตกทำให้เขารู้สึกตระหนักและเสียดายเวลา 1-2 เดือนในการอ่านหนังสือที่เขาไม่ตั้งใจอ่านพลาดขบวนรถไฟแค่ไม่กี่นาทีก็ทำให้ตระหนักถึงเวลาว่าเราควรจะมาให้เร็วกว่านี้บนโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเวลานั้นมีอยู่อย่างจำกัดเงินและทรัพย์สินเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นและลดลงได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือความพยายามของเราแต่อย่างเดียวที่ถูกกำหนดไว้ก็คือเวลาของเราครับเพราะฉะนั้นหากใช้เวลาอย่างไม่รู้คุณค่าก็สามารถเป็นสาเหตุแห่งความเสียใจได้อีกด้วยครับข้อที่2อย่าใช้เวลาไปกับการสร้างตัวเองจนลืมความสุขเซเนกาเขียนไว้ว่าไม่ใช่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานแต่เราเสียเวลาไปกับมันมากชีวิตนั้นยืนยาวเพียงพอเสมอดังนั้นเราไม่ได้มีชีวิตที่สั้นครับแต่เราทำให้มันสั้นเองชีวิตจะยืนยาวถ้าคุณรู้จักใช้มันอย่าใช้เวลาไปกับการจัดเตรียมชีวิตตัวเองยุ่งอยู่กับงานจนละเลยความสุขในปัจจุบันเราใช้เวลาหลายวันไปกับงานที่ไม่มีจุดหมายงานที่เราไม่ได้สนใจเพื่อรักษาชีวิตที่เราไม่ต้องการมันจริงๆเซเนกายังกล่าวอีกว่าสิ่งที่มีอยู่อาจจะไม่ใช่การดำรงชีวิตแทนที่จะควบคุมชีวิตของเราและทำงานอย่างมีความหมายเรากลับปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อของการทำงานที่ไร้ความสุขดังนั้นคุณควรหางานที่ตัวเองสนใจที่มีจุดมุ่งหมายที่ดีและมีพื้นที่ให้กับความสุขของคุณครับข้อที่3ใช้ชีวิตเพื่อความเป็นตัวของตัวเองบ่อยครั้งที่เรายุ่งอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวที่สุดในชีวิตของคุณเราเสียเวลากับงานที่เราไม่มีแพชชั่นความสัมพันธ์ที่เราไม่มีความสุขหรืออะไรต่างๆนานาแน่นอนล่ะครับว่าคุณมีสิ่งที่ปรารถนาจริงๆเช่นการมีรถในฝันสักคันการที่มีบ้านสวยๆอย่างที่คุณตั้งใจหรือแม้กระทั่งลักษณะคู่ชีวิตที่คุณต้องการแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยคนส่วนน้อยที่จะประสบความสำเร็จที่ได้มาในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะวุ่นอยู่กับการทำงานหาเงินตัวเป็นเกลียวเพื่อใช้หนี้สินเราควรหันมาให้ความสำคัญกับเวลาหาความต้องการของชีวิตเราจริงๆสิ่งที่ชอบจริงๆและสามารถอยู่ร่วมกับมันได้อย่างมีความสุขแต่ถ้าคุณยังไม่ทราบว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือสิ่งที่ตัวเองชอบคืออะไรลองถามตัวเองดูว่าถ้าฉันมีเวลามากพอฉันจะอยากทำอะไรนะและถ้าฉันสามารถเปลี่ยนอะไรได้คุณอยากจะเลือกเปลี่ยนเป็นอะไรลองถามตัวคุณเองครับแล้วคุณจะพบคำตอบข้อที่4ฝึกจิตด้วยการจินตนาการจากสิ่งชั่วร้ายPremeditatio Malorumมาจากภาษาลาตินที่แปลว่าการไต่ตรองล่วงหน้าถึงความชั่วร้ายและปัญหาที่อาจรออยู่ข้างหน้าครับเป็นการฝึกจินตนาการถึงสิ่งที่อาจผิดพลาดหรือถูกพรากไปจากเราช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะได้มาดั่งใจคิดในทางจิตวิทยาเนี่ยเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นลองจินตนาการถึงเรื่องที่แย่มากๆครับเช่นหากพ่อของฉันเกิดล้มป่วยจนไปถึงเสียชีวิต
ฉันจะทำยังไงต่อไปหรือแม้กระทั่งลูกที่เพิ่งคลอดก่อนกำหนดอาจมีอาการทรุดหนักถึงแม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจจะมาไม่ถึงหรือจะเป็นจริงหรือไม่มันจะช่วยฝึกจิตใจให้คุณพร้อมรับมือและใช้เวลาที่มีค่าให้เกิดประโยชน์ฟังดูอาจจะเหมือนการตีตัวไปก่อนไข้นะครับแต่มันก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของเวลาจากการจินตนาการจากสิ่งที่แย่ๆข้อที่5อย่าให้รางวัลกับตัวเองถ้างานยังไม่สำเร็จผมเชื่อว่ามีหลายคนครับที่ทำงานและให้รางวัลกับตัวเองไปด้วยแม้งานจะยังไม่สำเร็จก็ตามการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเป็นความรู้สึกที่มีอานุภาพเกินต้านมากครับในตอนที่จะเริ่มทำงานหรือสิ่งที่สำคัญเนี่ยแม้ว่าคุณจะจัดการสิ่งที่รบกวนทั้งหมดออกไปแล้วเพื่อให้พร้อมที่จะทำงานสำคัญนั้นๆแต่มันก็ต้องมีความคิดแอบผุดขึ้นมาบ้างแหละครับว่าดูซีรีส์เรื่องนี้สักตอนหนึ่งได้ไหมแล้วค่อยทำงานแต่ปรากฏว่าดูจบไปแล้ว1ซีซั่นทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำงานที่มันสำคัญเลยเวลาที่ผ่านไปจึงหมดไปกับเรื่องไร้สาระลองทำข้อตกลงกับตัวเองก่อนที่จะให้รางวัลตัวเองเช่นอ่านหนังสือ 1-2 บททำความเข้าใจก่อนและฝึกทำแบบทดสอบนี้ให้สำเร็จแล้วค่อยพักกินเค้กมะพร้าวอร่อยๆสักชิ้นหนึ่งเป็นต้นครับข้อที่6ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดคนเราเนี่ยมักจะยุ่งกับการทำงานเพื่อให้ได้สิ่งตอบแทนที่ดีที่สุดก็คือเงินและเวลาว่างครับเพื่อที่จะได้ทำในสิ่งที่ชอบบางคนเนี่ยอาจจะเลิกสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆหลังเลิกงานหรือแทงสนุกแก้เซ็งผมจะบอกว่ากิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดนะครับเป็นอีกวิธีสำหรับรีแลกซ์ตัวเองจากงานที่วุ่นวายแต่เวลาที่ผ่านไปกับการใช้เวลาในกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือก้าวไปอีกสเต็ปหนึ่งหรือเปล่าล่ะลองคิดดูนะครับว่าหากคุณเปลี่ยนจากสังสรรค์ปาร์ตี้มาเป็นการอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองหรือออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นกิจกรรมอะไรก็ได้ที่พัฒนาตัวคุณไปอีกก้าวหนึ่งสู่เป้าหมายถือว่าเป็นการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับเซเนกากล่าวไว้อีกครับว่าชีวิตนั้นสั้นและน่าเป็นห่วงนะสำหรับผู้ที่ลืมอดีตของตนละเลยสิ่งที่เกิดและกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเซเนกาได้บอกไว้อีกว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญแบ่งออกเป็น3ประเภทครับประเภทแรกก็คือปัจจุบันนั่นคือสิ่งที่ชั่วคราวอนาคตคือสิ่งที่ไม่แน่นอนและอดีตคือสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยทฤษฎีสมัยใหม่เกี่ยวกับการบริหารเวลามักจะให้ความสำคัญแค่เฉพาะปัจจุบันและอนาคตซึ่งหมายถึงสิ่งชั่วคราวและไม่แน่นอนการบริหารเวลาของนักปรัชญาอย่างเซเนกาเนี่ยคือการให้ความสำคัญถึงอดีตแน่นอนว่าเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ครับแต่อดีตเนี่ยได้ให้บทเรียนกับเราในหลายๆอย่างเลยแล้วหล่อหลอมให้เป็นตัวคุณในวันนี้ครับและยังคอยเตือนว่าคุณในวันนี้นั้นมาไกลแค่ไหนแล้วข้อที่8หยุดเสียเวลากับเรื่องไร้สาระเราทุกคนเนี่ยมักเสียเวลาเล็กๆน้อยๆไปกับการจ้องหน้าจอมือถืออัปเดตสถานะส่องดูข่าวสารจากเพื่อนๆตลอดเวลาไม่รู้จบเราสละเวลาอันมีค่าของตัวเองในส่วนนี้ให้กับคนอื่นอยู่บ่อยครั้งหรือเรื่องที่ไร้สาระเรื่องที่ไร้สาระก็คือสิ่งที่ทำแล้วไม่ก่อเกิดประโยชน์กับตัวเองซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเรื่องไร้สาระที่แตกต่างกันออกไปเราไม่สามารถเหมารวมได้ว่ากิจกรรมนี้ไร้ประโยชน์มากๆทั้งที่อาจจะเป็นเรื่องที่มีสาระและเป็นประโยชน์กับคนอื่นเช่นเล่นกีตาร์บางคนอาจจะคิดว่าการเล่นดนตรีเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระที่จะนำไปสู่อาชีพเต้นกินรำกินแต่ในอีกมุมมองหนึ่งของคนที่รักเสียงดนตรีมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักกีตาร์มืออาชีพพวกเขามองถึงการฝึกฝนพัฒนาตัวเองกับสิ่งที่รักนำไปสู่เป้าหมายไม่ควรเสียเวลากับเรื่องไร้สาระสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองแต่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้แข็งขนาดนั้นกับตัวเองนะครับแต่ถ้ารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรทำไปเพื่ออะไรก็ช่วยดึงสติตัวเองกลับมาได้แล้วนะครับข้อที่9ลงทุนเวลาเพื่อสร้างความทรงจำที่ดีคุณหมกมุ่นอยู่กับความวุ่นวายในชีวิตที่เร่งรีบในขณะเดียวกันความตายมาถึงและคุณก็ไม่มีทางเลือกที่จะเตรียมพร้อมเซเนกากล่าวไว้ว่าหากคุณนำเงินสักก้อนให้กับเศรษฐีนักลงทุนพวกเขาเหล่านั้นจะนำเงินไปลงทุนในหลักทรัพย์ที่ให้ผลกำไรตอบแทนสูงที่สุดในทำนองเดียวกันครับเราทุกคนควรลงทุนเวลาของเราอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีเช่นลองเรียนเป่าแซกโซโฟนออกเดินทางท่องเที่ยวยุโรปเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความทรงจำเพราะความทรงจำนั้นเนี่ยยั่งยืนยิ่งกว่าความโศกเศร้าอีกครับและทำให้เรามีความสุขได้ข้อที่10การศึกษาปรัชญาเนี่ยคือการหาความรู้
ความจริงเพื่ออธิบายเหตุการณ์และสิ่งต่างๆตามหลักเหตุและผลอย่างกว้างๆโดยใช้หลักการของนักวิชาตรรกวิทยานักปรัชญาได้ใช้เวลาหลายพันปีในการพยายามค้นหาคำตอบเกี่ยวกับจุดประสงค์ในการมีชีวิตอยู่ศีลธรรมและจิตสำนึกของมนุษย์เพื่อให้เข้าใจความหมายของการใช้ชีวิตแต่การศึกษาปรัชญาเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาในการศึกษาซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีเวลาว่างแต่ถ้าเราศึกษาและเข้าใจมันก็ง่ายต่อการดำเนินชีวิตทัศนคติเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นและนี่ก็คือทั้งหมด10วิธีบริหารเวลาขั้นเทพซึ่งจะเอามาพัฒนาตัวเองและพัฒนาชีวิตครับเวลาของทุกคนมี24ชั่วโมงเท่ากันครับอยู่ที่ว่าคุณจะนำเวลาไปใช้ให้มีคุณภาพมากแค่ไหนแต่บางคนก็มีภาระที่ต้องใช้จ่ายเวลานั้นไปกับสิ่งที่ต้องดำรงชีวิตอยู่ดังนั้นแล้วในความเป็นจริงเวลาของทุกคนมันไม่ได้เท่ากันเลยแต่คุณภาพของเวลาทุกคนเท่ากันอยู่ที่ว่าคุณจะใช้เวลาว่างที่คุณมีอยู่ไปกับสิ่งอะไรกันแน่ครับเหมือนที่เคยบอกไว้ว่า1 ชั่วโมงของคุณกับ1 ชั่วโมงของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมันมูลค่าไม่เท่ากันเลยครับ